สบายดียินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องฮู้หรือบอชาแนลมีคนว่าสงครามรัสเซียยูเครนเฮ็ดให้เกิดแห่งสะเทือนไปถึงอีกด้านหนึ่งของโลกคำกล่าวนี้บ่แม่นคำเว้าที่เกินจริงเมื่อจีนและไต้หวันต่างก็จับตาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดโดยระยะที่ผ่านมาทางด้านจีนและไต้หวันต่างมีความขัดแย้งกันมาตลอดและซอแววจะเกิดความหุนแรงหลายครั้งเพราะฉะนั้นสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนจะเป็นหนังที่สายให้ไต้หวันเห็นอนาคตของตนเองหรือบอก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งด้านข้างเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราในการสร้างคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปจากความขัดแย้งรัสเซียยูเครนเป็นเหตุการณ์ที่สะท้อนบทเรียนหลายๆอย่างให้กับทางประเทศจีนและไต้หวันโดยที่เหตุการณ์คล้ายคือกันแต่แตกต่างกันทางด้านสถานะเพราะจีนถือว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่ล่าสุดหน่วยรบพิเศษของไต้หวันได้จัดการซ้อมรบด้านยุทธวิธีเพื่อพัฒนาขีดความสามารถของกำลังพลเพียง1 วันหลังจากกองทัพรัสเซียเปิดปฏิบัติการทางการทหารบุกประเทศยูเครนเต็มรูปแบบเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่บ่แม่นการซ้อมรบครั้งนี้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเพราะว่ากระทรวงป้องกันประเทศไต้หวันเกี่ยมนำเอาบทเรียนจากสงครามยูเครนมาปรับใช้ในการซ้อมรบประจำปีกลางเดือนนี้อีกด้วยโดยเป้าหมายในการซ้อมรบครั้งนี้เพื่อเกี่ยมรับมือกับการรุกรานของจีนและการใช้ศักยภาพของทหารกองหนุนให้มีประสิทธิภาพเต็มที่ทางด้านรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันประเทศไต้หวันได้กล่าวว่าไต้หวันจะสังเกตการสงครามรัสเซียและยูเครนและการเคลื่อนไหวต่างๆของกองทัพจีนอย่างใกล้ชิดจะจัดการฝึกซ้อมต่างๆโดยถือเอาบทเรียนหลายๆด้านจากสงครามรัสเซียยูเครนกองทัพจะเดินหน้าปรับปรุงการใช้สงครามแบบอสมมาตรขบวนการคิดของสงครามปฏิบัติการสงครามข้อมูลข่าวสารและอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆและการใช้ทหารกองหนุนรวมไปถึงความแข็งแกร่งทั้งหมดของชาติจากคำแถลงดังกล่าวเราจะเห็นว่าสงครามอสมมาตรหรือ asymmetric warfare หมายถึงการสู้รบของคู่ต่อสู้ที่มีแสนยานุภาพทางการทหารแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจากข้อมูลทางยุทธศาสตร์เพื่อการศึกษาระหว่างประเทศบอกว่าไต้หวันมีกำลังพลและด้านอื่นๆที่เป็นรองจีนหลายเท่ากองทัพจีนมีทหารถึง 2,35,000 คนส่วนไต้หวันมีเพียง 163,000 คนด้วยเหตุนี้จึงเฮ็ดให้ทางไต้หวันเร่งพัฒนาและผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อเสริมศักยภาพและปิดช่องว่างให้ได้หลายที่สุดกองทัพไต้หวันอาจจะหันมาใช้อาวุธที่มีความคล่องตัวสูงและโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำหลายขึ้นเพื่อสกัดกั้นการรุกรานจากจีนนี่คือบทเรียนจากยูเครนและเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ในการเฮ็ดสงครามแบบอสมมาตรได้เต็มที่อีกด้วยนอกจากนี้สิ่งที่ไต้หวันได้บทเรียนจากสงครามในยูเครนนั้นก็คือการเฮ็ดสงครามด้านข้อมูลข่าวสารและผลกระทบถึงขวัญกำลังใจต่อพลเรือนถือว่ามีความสำคัญหลายเพราะการนำเสนอการใช้ข้อมูลแห่งที่เจตนาและการสร้างคลิปปลอมขึ้นมาเฮ็ดให้ยูเครนได้รับการช่วยเหลือจากประเทศต่างๆหลายขึ้นและให้ในรัสเซียถูกโดดเดี่ยวจากโลกภายนอกหลายขึ้นเช่นกันแต่มีบางส่วนก็โดดเดี่ยวรัสเซียเพียงแต่ในนามตามกระแสโลกเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงก็ยังสืบต่อผัวพันรัสเซียคือเก่าซึ่งเรื่องนี้นักวิชาการของบรรดาประเทศตะวันตกก็ระบุว่าด้านข้อมูลข่าวสารเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งที่นักยุทธศาสตร์จีนได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งการสู้รบในยูเครนจึงเป็นบทพิสูจน์ว่าการส่งกำลังบำรุงบ่แม่นเรื่องง่ายของฝ่ายผู้รุกรานโดยมีภาพถ่ายทันสมัยจากดาวเทียมก็เข้ามามีบทบาทสำคัญในการติดตามการเคลื่อนไหวของรัสเซียด้วยเช่นกันยิ่งถ้าเป็นจีนแล้วการเคลื่อนพลไปรุกรานไต้หวันยิ่งเป็นเรื่องยากเพราะไต้หวันมีช่องแคบเป็นเขตกันอยู่การที่จะข้ามไปเกาะไต้หวันต้องใช้เรือและเครื่องบินเท่านั้นถึงแม้ว่าจีนจะออกมาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายยุติการเปรียบเทียบจีนและไต้หวันกับสงครามรัสเซียยูเครนเพราะไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนอยู่แล้วล่าสุดจีนได้ส่งอาวุธป้องกันอากาศไปให้กับประเทศเซอร์เบียซึ่งเป็นประเทศอยู่ในทวีปยุโรปโดยส่วนทางกับประเทศส่วนใหญ่
ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทางสหรัฐอเมริกาและการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ส่วนหลายก็มาจากอเมริกาเช่นกันโดยอาวุธ SK3 ของจีนมีความประหยัดและประสิทธิภาพสูงเทียบเท่ากับระบบป้องกันภัยทางอากาศ Patriot ของสหรัฐอเมริกาเลยก็ว่าได้จีนยังกล่าวเตือนว่าให้ระวังวาทกรรมของบรรดาประเทศยุโรปในเรื่องการจัดซื้ออาวุธจากจีนของเซอร์เบียเพื่อเสริมศักยภาพของกองทัพเป็นอาวุธวิสัยใกล้และไกลยิงเป้าหมายได้ในระยะ 5-100 กิโลเมตรด้วยเพดานบิน 50 เมตรถึง 27 กิโลเมตรการซื้ออาวุธจากจีนของเซอร์เบียในครั้งนี้เฮ็ดให้ประเทศเพื่อนบ้านมีความกังวลอาจจะเฮ็ดให้เสถียรภาพในภูมิภาคบั่นทอนลงในฐานะที่เซอร์เบียเป็นประเทศทับอิฐในยุโรปที่ใช้อาวุธของจีนทางด้านรัสเซียล่าสุดได้มีการจำลองแผนการโจมตีบรรดาประเทศสหภาพยุโรปด้วยอาวุธชนิดใหม่ล่าสุดที่ทางกองทัพรัสเซียประกาศในความสำเร็จของการทดลองอาวุธนี้ในอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยอาวุธชนิดนี้มีชื่อว่าซามัสเป็นอาวุธที่สามารถติดตั้งหัวโลกนิวเคลียร์และมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกการจำลองการยิงซามัสจากเมืองคาลินินกราดซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของชายฝั่งทะเลบอลติกยิงไปยังประเทศยุโรปถ้ายิงไปใส่นครหลวงเบอร์ลินของเยอรมันจะใช้เวลาเพียง106วินาทีนครหลวงปารีสของฝรั่งใช้เวลา200วินาทีและนครหลวงลอนดอนใช้เวลา202วินาทีเท่านั้นโดยอาวุธซามัสมีลักษณะเฉพาะอย่างแท้จริงจะเสริมศักยภาพการต่อสู้และรองรับความมั่นคงของรัสเซียจากภัยคุกคามจากภายนอกได้อย่างน่าเชื่อถือโดยท่าทีดังกล่าวของรัสเซียได้ออกมาเพื่อตอบโต้อังกฤษที่สนับสนุนยูเครนให้มีการโจมตีทำลายโครงสร้างพื้นฐานของรัสเซียประธานาธิบดีปูตินยังกล่าวตื่นว่ากองกำลังด้านอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียมีความแข็งแกร่งและเตือนบรรดาประเทศตะวันตกว่าอย่าพยายามใดๆที่จะขัดขวางรัสเซียเพราะอาจจะได้บรรดาประเทศที่ขัดขวางนำประเทศไปสู่ผลลัพธ์ที่ร้ายแรงอย่างบ่เคยเห็นมาก่อนในประวัติศาสตร์ในแง่ของการคอมบาตของประเทศในตะวันตกและพันธมิตรต่อรัสเซียด้านน้ำมันเชื้อไฟและก๊าซธรรมชาติโดยเฉพาะแม่นบรรดาประเทศสหภาพยุโรปมาฮอดตอนนี้ขาดแคลนอย่างหนักและมีรายงานว่าบางประเทศได้มีการเจรจาแบบปิดลับกับทางรัสเซียในการขอซื้อก๊าซและน้ำมันโดยบ่ให้ประเทศอื่นรู้เพื่อหลีกเลี่ยงการกล่าวหาว่าสนับสนุนและบ่ปฏิบัติมาตรการคอมบาตต่อรัสเซียในวันที่9พฤษภาคมที่จะมาถึงนี้ของทุกๆปีจะเป็นวันแห่งชัยชนะที่กองทัพแดงโซเวียตเอาชนะกองทัพนาซีเยอรมันของฮิตเลอร์ในมหาสงครามแห่งความรักชาติต่อต้านนาซีเยอรมันและเป็นส่วนหนึ่งของสงครามโลกครั้งที่2ในปี 1941 ถึงปี 1945 ตัวเลขทางการระบุว่าสหภาพโซเวียตสูญเสียประชากรไปประมาณ27ล้านคนในช่วงมหาสงครามดังกล่าวโดยแต่ละปีรัสเซียจะจัดสวนสนามแสดงสัญญานุภาพทางทหารอย่างยิ่งใหญ่โดยการนำเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆทางการทหารมาเข้าร่วมขบวนการซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของชาวรัสเซียถ้าท่านผู้ชมมักคลิปของเราก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งด้านข้างเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราในการสร้างคลิปใหม่ๆออกมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปหรือถ้าอยากให้เรานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยสำหรับมื้อนี้สบายดี